ข้าวให้นกเขากินหลังบ้านทุกวันนะคะ แต่บางวันต้องมายืนเฝ้าอย่างเงี้ย นกพิราบชอบมาแย่งกิน แย่งกินยังไม่พอยังไล่จิกไล่ตีนกเขาอีก พวกเขากินกันอยู่ก่อนน่ะนิสัยไม่ดีต้องมายืนคุม